ครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับตัว Grand Filano Hybrid นะครับในค่าย Yamaha เป็นตัวใหม่ล่าสุดสีสันใหม่ครับก็คือโทนสีเทานะครับซึ่งมาในพิกัดนะครับเครื่องยนต์ก็คือ125 ซีซีนะครับเครื่องยนต์บูคอนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกก็คือเบรกหน้า ABS นะครับมีดิสเบรกหน้าด้านหลังเป็นแบบดัมป์นะครับตัวเรือนไมค์เป็นแบบดิจิตอลนะครับก็คือทั้ง2จอเลยนะครับตัวไฟหน้า LED นะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมดครับแล้วก็รูปทรงนะครับไฟหน้าประมาณนี้เลยครับตัวด้านหลังครับก็จะเป็นตัวเบาะโทนสีแดงนะครับตัดกับตัวรถนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับใช้งานได้ง่ายพกพาได้สะดวกสบายนี่คือ Yamaha Grand Filano Hybrid 125 cc นะครับปี 2023 สีสันใหม่ล่าสุดครับ